สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้หอยหน้าอีกแล้วค่ะพี่น้องหอยหน้ากินกับตำสั่วตำถั่วตำสั่วใส่มะกอกโอ้ยเราลิ้นพันกันอีกละมึงเนี่ยพุ่นน่ะตำสั่วใส่มะกอกบ่ฮุ่งเฮิมค่ะพี่น้องตำสั่วแซ่บๆเด้อค่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะจะต้มน้ำมันน้ำวางแห้งเลยเกือบไม่ความหอยนางหน้าเต็มดีขนาดเลยตัวอ้วนๆตำสั่วว่ามันเป็นเมนูประจำช่องไปเลยล่ะปลาหมึกน้อยกับตำหูหน้าเต็มเนื้อพลอยรสหวานหายามอึดก็อึดเถอะเด้อนี่หอยนางหอมฉีต้นหอมฉียุบจัดมาพระเขาใหญ่คิดอยากหน้าเต็มเนื้อพลอยดีขนาดเลยโอ้ตำกระปุ่นเส้นมันอย่างมุนเอาบวงสดมันซ่อนหน่อยบ่หอยซ้ำนี่พอดีกินบ่หน่อยบ่ใหญ่เกินหน้าเต็มตักปักอยู่หายไปซะละบวงสดกับมือหมวนคือเก่าพี่น้องเด้อ
อันซ่านแต่ว่าต้มมาแล้วไม่กินเนื้อมันพลอยดีหัวหอยนี่แบบเกี่ยวกรุบๆเลยน้ำมันเป็นยังไงได้ขาวงามต้มจืดดีบะติดขมผู้อ่อนนอนซ้ำนี่พอดีออมกูเดือจะเอามาซาวใส่ข้าวปุ้นมื้อนี้เอาตำใส่ค่ะมันก็เลยต้องใส่บวงสดพักกันจอง
โอ้ยมันจะมือจะบวงมันกอกงามนี่ประกอบกำลังมีเลยค่ะพี่น้องมึงแต่บ่เป็นน้อยใครเด้อมะกอกอิ่มน้อยพอแล้วก็มาหลายๆกินอยู่หน้าบ้านอยู่ไกลทางไหนจังหน่อยเลยค่ะพี่น้องเอาตำสั่วบะฮวงเทิมใส่กับหอยนามีแต่หนาเต็มตอกปอกแตกๆเอาจังไดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมเอามื้อนี้ก็แต่น้อยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ